วันนี้เรามาที่สุขสวัสดิ์64นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกหมูป้าสาสุขสวัสดิ์64อย่ามาทุ่งเที่ยงนะครับคนเยอะมากรอได้ก็รอเราไปได้มากินพรุ่งนี้นะครับนี่ครับน้ำซุปโอ้โหเข้มข้นมากนะครับขายชามละ20ไม่มีพิเศษนะครับมีแต่พิเศษใส่ใจนี่ครับสุขสวัสดิ์64นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือป้าสานี่ครับก๋วยเตี๋ยวป้าสานะครับนี่ตับเป็นตับนะครับนี่ชามละ20 บาทครับกินอร่อยชามละ20 บาทสั่งมา3 ชามก็น้ำ15 บาทมื้อนี้กินไปหมด75 บาทนะอร่อยน้ำซุปเข้มข้นอยู่สุขสวัสดิ์64นะครับเข้ามาในซอยอยู่ขวามือครับเลยเซเว่นมา